เนื่องจากเป็นการดีไซน์ไฟในห้องน้ำนะครับผมก็จะประยุกต์ใช้ร่วมกับ Sonoff DIY Mini ซึ่ง Sonoff DIY Mini ก็คือตัวนี้นะครับปกติแล้วตัวนี้ก็จะมีความปลอดภัยเราสามารถควบคุมด้วย S1 กับ S2 สายนี้ครับ S1 กับ S2 ก็คือปลายสายนี้นะครับสายนี้จะมีความต่างสักประมาณ8โวลต์แตะได้ไม่อันตรายซึ่งถ้าเอามาแตะกันเนี่ยจะกลายเป็นว่าเปิดครับอันนี้นะครับถ้าแยกจากกันก็คือปิดเปิดปิดเปิดปิดผมจะใช้ตัวนี้ในการควบคุมการเปิดปิดเพื่อจ่ายไฟผ่านตัว Sonoff DIY Mini R4 ตัวนี้นะครับถ้าเราเอามาแตะกันก็แสดงว่าเปิดให้ไฟ220โวลต์ผ่านมาเพื่อจ่ายไฟให้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้จะจ่ายไฟ24โวลต์ให้กับปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งจะเป็นสเต็ปตามนี้นะครับส่วนด้านบนทั้งหมดเนี่ยครับตัวโซนอฟตัวนี้แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจะอยู่บนเพดานหมดเลยเพื่อความปลอดภัยเราจะหย่อนแค่สายนี้ลงมานะครับแล้วก็ไฟ24โวลต์หย่อนลงมาหาปั๊มน้ำก็ถือว่าไม่อันตรายครับ8โวลต์แล้วก็24โวลต์ลงมาแค่นั้นเอง220โวลต์อยู่บนเพดานหมดเลยนะครับโดยหลักการหลังจากที่เราแตะสวิตช์ตัวนี้กันไฟติดนะครับแล้วก็ตัวนี้ติดนะครับทุกอย่างเดินเครื่องก็คือปั๊มน้ำทำงานเราสามารถเปิดปิดด้วยตัว S1 กับ S2 ตามลักษณะการออกแบบของตัว Sonoff DIY Mini ตัวนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะควบคุมสวิตช์ S1 S2 ให้แตะปล่อยด้วยสวิตช์ลอยตัวนี้นะครับทุกอย่างก็น่าจะโอเคควบคุมแบบไม่อันตรายในห้องน้ำนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดินไฟ220โวลต์ให้กับ Sonoff DIY Mini หลังจากนั้นก็จ่ายไฟออกมาให้อะแดปเตอร์แล้วก็จ่ายลงมาเป็นสายสีดำนะครับ24โวลต์เสียบเข้าไปตัวนี้ทำงานได้แล้วแล้วก็บริเวณนี้จะเป็น S1 S2 ของ Sonoff DIY Mini มาด้วยความต่างศักย์8โวลต์ครับตัวนี้โดนน้ำได้ไม่เป็นไรทดสอบแล้วนะครับเราสามารถเปิดแล้วให้ตัวนี้ทำงานได้เลยผมจะตั้งโหมดปกตินะครับไม่ใช่ออโต้สตาร์ทนะเราก็จะได้ปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันน้ำได้อีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันผมจะเสียบเอาไว้ตรงนี้นะครับเราให้ดูว่าน้ำเขาเพิ่มได้แรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะฉีดเอาไว้ประมาณนี้นะผมจะเปิดทำงานนะครับโดยผมปกติแล้วน้ำก็จะประมาณนี้อันนี้คือน้ำที่ใช้ทั่วไปนะครับเป็นแทงน้ำบนดาดฟ้านะครับผมจะเพิ่มแรงดันนะสังเกตดูไฟตรงนี้นะครับเปิดไฟติดนี่นะครับน้ำจะตกตรงนี้นะก็ไม่ได้แรงมากมายนะครับเพิ่มขึ้นได้อีกนิดหน่อยสังเกตดูน้ำบริเวณนี้นะครับลองสังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะปิดนะครับตรงนี้ปกติมันก็จะตกลงตรงเนี้ยเนี่ยนะครับบริเวณนี้ให้เล็งบริเวณนี้นะแต่ผมจะเปิดนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยมุมกระทบที่รู้สึกว่าน้ำก็ไหลแรงมากขึ้นนะครับเข้าใจว่าฝักบัวตัวเนี้ยเป็นฝักบัวไม่ได้เพิ่มแรงดันน้ำนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนฝักบัวใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำก็จะได้ความแรงของน้ำเพิ่มขึ้นประมาณสัก30-40%นะครับก็คิดว่าโอเคนะสำหรับใครที่น้ำไหลช้านะครับก็สามารถเลือกปั๊มตัวนี้มาใช้ได้นะครับปั๊มตัวนี้แรงดัน100วัตต์นะครับ100 P ก็โอเคกินไฟไม่มากเสียงเบาด้วยนะครับตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยเสียงแทบจะไม่ได้ยินเลยติดอยู่กับผนังก็เอาหูแนบผนังเนี่ยไม่ได้ยินครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้แต่คุณต้องเช็คก่อนนะว่าระบบไฟฟ้าแล้วก็บริเวณที่ติดตั้งเนี่ยอันตรายหรือเปล่านะครับสำหรับในห้องน้ำไม่แนะนำให้เจาะเพราะว่าถ้าเจาะเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนท่อน้ำได้นะครับเพราะท่อน้ำมาตรงไหนเนี่ยบางทีบางคนอาจจะไม่ทราบแนะนำใช้กาว2หน้าติดดีกว่านะครับผมก็ใช้กาว2หน้าติดตอนนี้มีอาการสั่นนิดนึงนะครับปั๊มทำงานอยู่เบาๆถ้าปิดก็ไฟดับครับน้ำก็จะไหลเบาเนี่ยครับไหลเบาๆเลยถ้าเปิดก็มือเปียกได้ครับผมออกแบบมาสำหรับมือเปียกได้นี่นะครับน้ำก็จะแรงขึ้นออกเต็มสายนะครับก็ประมาณนี้เอาสินค้าทางเลือกมาฝากนะครับกรณีที่คุณใช้ฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำได้ยังไม่พอแนะนำว่าเพิ่มปั๊มกินไฟไม่เยอะนะครับปั๊ม100 วัตต์นี่ก็กินไฟ24โวลต์ ป
ประมาณ 2.5 ถึง 5 แอมป์นะครับก็ไม่เยอะถือว่าเราใช้เฉพาะตอนอาบน้ำนะครับผมไม่ได้ให้ออโต้สตาร์ทเวลาผมอาบปกติถ้าไม่เพิ่มแรงดันก็ประมาณนี้ครับผมก็ปิดน้ำปกติเลยตัวนี้ก็ก๊อกปกติผมแค่เอามาอนุกรมนะครับถ้าต้องการเพิ่มแรงดันเมื่อไหร่ก็เอื้อมมือมาปิดตรงนี้ผมใช้โซนอฟ DIY Mini ก็ปลอดภัยดีเอามาฝากประมาณนี้ครับท่านใดต้องการสินค้าผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อได้แล้วก็เอามาติดตั้งแบบผมได้นะครับก็เอาไอเดียมาฝากประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ